สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกล่องนมนะครับเป็นกล่องนมผลิตภัณฑ์นมเล็กตาซอยนะครับขนาด300มิลลิลิตรครับด้วยตัวเนื้อกล่องตัวกระดาษนะครับจะนำมาทำงานกันครับตัวนี้ครับนำกล่องกลับมาใช้งานกันอีกครับโอเคครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมกล่องนมเล็กตาซอยครับ